เคยสงสัยกันไหมครับว่าวินาทีที่เราตักข้าวกระเพราไข่ดาวหรือพิซซ่าหน้าโปรดเข้าปากไปเพียงคำแรกร่างกายของเรามีการเตรียมพร้อมที่มหัศจรรย์ขนาดไหนหลายคนอาจจะคิดว่าการย่อยอาหารเริ่มต้นขึ้นเมื่ออาหารถึงกระเพาะแต่ในความเป็นจริงแล้วโรงงานแปรรูปสารอาหารที่มีประสิทธิภาพที่สุดในโลกอย่างร่างกายมนุษย์เริ่มเดินเครื่องตั้งแต่วินาทีที่คุณได้กลิ่นหอมๆของอาหารโชยมาเตะจมูกแล้วล่ะครับเมื่อจมูกได้รับกลิ่นสมองจะส่งสัญญาณไฟฟ้าไปยังต่อมน้ำลายทันทีเพื่อสั่งให้ผลิตน้ำลายออกมาเตรียมพร้อมนี่คือเหตุผลที่เวลาเราเห็นของอร่อยแล้วรู้สึกน้ำลายสอซึ่งน้ำลายนี้แหละครับคืออาวุธลับชิ้นแรกในระบบย่อยอาหารของเรามันไม่ได้มีหน้าที่แค่ช่วยให้อาหารลื่นคอเพียงอย่างเดียวแต่มันคือน้ำยาเคมีสูตรพิเศษที่มีเอนไซม์ชื่อว่าอะไมเลสทำหน้าที่เหมือนกรรไกรขนาดจิ๋วที่คอยตัดโมเลกุลของแป้งให้กลายเป็นน้ำตาลสายสั้นๆถ้าคุณลองเคี้ยวข้าวสวยเปล่าๆนานๆคุณจะเริ่มรู้สึกถึงรสหวานจางๆนั่นคือสัญญาณว่าระบบเคมีในปากของคุณกำลังทำงานอย่างแข็งขันครับหน้าที่สำคัญอีกอย่างในช่องปากคือการย่อยเชิงกลหรือการบดเคี้ยวฟันของเราถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาดครับฟันหน้าทำหน้าที่เหมือนมีดที่ใช้ตัดอาหารส่วนฟันกรามทำหน้าที่เหมือนเครื่องโม่หินที่คอยบดละเอียดการเคี้ยวให้ละเอียดไม่ได้มีประโยชน์แค่ช่วยไม่ให้ติดคอนะครับแต่มันคือการเพิ่มพื้นที่ผิวให้กับอาหารยิ่งอาหารชิ้นเล็กลงเท่าไหร่น้ำย่อยในด่านต่อๆไปก็จะเข้าถึงสารอาหารได้ง่ายและเร็วขึ้นเท่านั้นเปรียบเสมือนการที่เราสับฟืนเป็นชิ้นเล็กๆก่อนที่โยนเข้ากองไฟมันจะลุกไหม้ได้ดีกว่าการโยนท่อนซุงใหญ่ๆลงไปทั้งท่อนครับในขณะที่เราเคี้ยวลิ้นของเราทำหน้าที่เหมือนคอนดักเตอร์หรือผู้ควบคุมวงดนตรีครับลิ้นจะคอยต้อนอาหารให้ไปอยู่ใต้ฟันกรามคอยผสมคลุกเคล้าอาหารกับน้ำลายจนกลายเป็นก้อนนุ่มๆที่เรียกว่าโบลิสและเมื่อลิ้นดันก้อนอาหารนี้ไปยังเพดานอ่อนเพื่อเริ่มกระบวนการกลืนความมหัศจรรย์อีกอย่างก็เกิดขึ้นครับบริเวณคอหอยของเรามีจุดตัดที่สำคัญมากระหว่างทางเดินอาหารและทางเดินหายใจร่างกายจะมีแผ่นเนื้อเยื่อเล็กๆที่เรียกว่าฝาปิดกล่องเสียงมันจะทำหน้าที่เหมือนพนักงานจราจรที่คอยปิดกั้นทางเข้าปอดชั่วคราวเพื่อบังคับให้อาหารเดินทางลงสู่หลอดอาหารอย่างปลอดภัยโดยไม่หลุดเข้าไปในหลอดลมจนทำให้เราสำลักเมื่ออาหารเข้าสู่หลอดอาหารแล้วมันไม่ได้ร่วงลงไปในกระเพาะตามแรงโน้มถ่วงเหมือนการทิ้งของลงในท่อเฉยๆนะครับแต่หลอดอาหารของเรามีการเคลื่อนที่แบบลูกคลื่นที่เรียกว่า peristalsis กล้ามเนื้อหลอดอาหารจะค่อยๆบีบตัวส่งต่อกันเป็นทอดๆเพื่อดันก้อนอาหารลงสู่ด้านล่างนั่นหมายความว่าต่อให้คุณตีลังกาเอาหัวลงพื้นแล้วกินอาหารก็ยังสามารถเดินทางไปถึงกระเพาะได้อยู่ดีเพราะพลังการบดเคี้ยวและแรงบีบของกล้ามเนื้อเหล่านี้แข็งแกร่งกว่าแรงโน้มถ่วงครับการเดินทางในช่วงแรกจากปากผ่านหลอดอาหารใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นจนมาถึงประตูด่านสุดท้ายก่อนเข้าสู่กระเพาะอาหารนั่นคือกล้ามเนื้อหูรูดส่วนปลายหลอดอาหารครับเจ้าหูรูดตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนประตูนิรภัยแบบทางเดียวมันจะเปิดออกเพื่อให้ก้อนอาหารผ่านเข้าไปและปิดล็อกทันทีเพื่อไม่ให้กรดจากกระเพาะไหลย้อนกลับขึ้นมาทำลายเนื้อเยื่อหลอดอาหารที่บอบบางซึ่งถ้าใครเคยมีอาการแสบร้อนกลางอกนั่นคือสัญญาณว่าประตูด่านนี้อาจจะเริ่มทำงานผิดปกติครับตอนนี้ก้อนอาหารของเราเดินทางมาถึงปากทางเข้าสู่ดินแดนที่มีสภาวะสุดขั้วที่สุดในร่างกายแล้วครับที่นั่นเต็มไปด้วยกรดที่มีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรงและพายุกล้ามเนื้อที่ทำงานตลอดเวลาคุณเคยจินตนาการไหมครับว่าอาหารมื้อใหญ่ที่คุณเพิ่งกินเข้าไปจะถูกเปลี่ยนสภาพเป็นของเหลวข้นๆภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงได้อย่างไรและทำไมตัวกระเพาะเองถึงไม่ถูกกรดเหล่านั้นกัดกินจนทะลุไปเสียก่อนลองนึกดูนะครับว่าในขณะที่คุณกำลังนั่งพักผ่อนหลังมื้ออาหารภายในท้องของคุณกำลังเกิดการต่อสู้และการย่อยสลายที่ซับซ้อนยิ่งกว่าโรงงานเคมีใดบนโลกใบนี้เสียอีกครับสัญญาณต่อไปของร่างกายจะเป็นอย่างไรและอะไรคือปัจจัยที่ตัดสินว่าสารอาหารเหล่านั้นจะถูกนำไปใช้เป็นพลังงานหรือถูกเก็บสะสมไว้เป็นส่วนเกินกันแน่ครับเมื่อก้อนอาหารเดินทางผ่านประตูหูรูดหลอดอาหารลงมาแล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่ลำดับต่อมาของการเดินทางครับตอนนี้เรากำลังยืนอยู่ในห้องปฏิบัติการเคมีที่ดุเดือดที่สุดในร่างกายนั่นก็คือกระเพาะอาหารนั่นเองครับ
หลายคนอาจจะจินตนาการว่ากระเพาะอาหารเป็นเหมือนถุงเปล่าๆที่รอรับอาหารลงไปกองรวมกันแต่ในความเป็นจริงกระเพาะอาหารของเราคือเครื่องผสมอาหารพลังงานสูงที่ทำงานร่วมกับสารเคมีที่มีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรงครับทันทีที่อาหารมาถึงผนังกระเพาะอาหารที่มีกล้ามเนื้อหนาถึง3ชั้นจะเริ่มบีบตัวสลับไปมาในทิศทางที่ต่างกันทั้งบีบตามยาวตามขวางและแนวเฉียงเพื่อขยี้อาหารให้แตกตัวออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับในขณะที่กล้ามเนื้อกำลังขยี้อาหารอยู่นั้นผนังกระเพาะอาหารก็จะหลั่งน้ำย่อยที่ประกอบด้วยกรดไฮโดรคลอริกออกมาครับกรดชนิดนี้มีความเข้มข้นสูงมากจนสามารถละลายโลหะบางชนิดได้เลยทีเดียวหน้าที่หลักของมันคือการฆ่าเชื้อโรคที่อาจปนมากับอาหารและช่วยปรับสภาพให้เอนไซม์ที่ใช้ย่อยโปรตีนเริ่มทำงานได้คุณอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมกรดแรงขนาดนี้ถึงไม่กัดกระเพาะตัวเองจนทะลุคำตอบคือร่างกายเราสร้างชั้นเมือกหนาพิเศษมาเคลือบผนังกระเพาะไว้เหมือนเป็นชุดเกราะทนไฟครับถ้าไม่มีชั้นเมือกนี้กระเพาะก็จะย่อยตัวเองทันทีซึ่งนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเราเป็นแผลในกระเพาะนั่นเองครับกระบวนการในกระเพาะนี้จะใช้เวลาประมาณ 2-4 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับว่าคุณกินอะไรเข้าไปถ้าเป็นแป้งก็จะผ่านไปเร็วหน่อยแต่ถ้าเป็นเนื้อสัตว์หรือไขมันกระเพาะจะต้องทำงานหนักและใช้เวลานานขึ้นจนสุดท้ายอาหารที่เคยเป็นชิ้นๆจะกลายสภาพเป็นของเหลวข้นๆที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าไคม์หรือไชม์ครับเมื่ออาหารกลายเป็นของเหลวได้ที่แล้วประตูด่านต่อไปที่เรียกว่าหูรูดไพลอริกจะค่อยๆเปิดออกทีละนิดเพื่อปล่อยให้ของเหลวนี้ไหลเข้าสู่ลำไส้เล็กครับร่างกายเราฉลาดมากนะครับมันจะไม่เทอาหารพรวดเดียวลงไปแต่จะค่อยๆปล่อยออกไปทีละช้อนชาเพื่อให้ลำไส้เล็กมีเวลาจัดการกับสารอาหารได้อย่างทั่วถึงตอนนี้เราก้าวเข้ามาสู่ลำไส้เล็กซึ่งเป็นพระเอกตัวจริงของระบบย่อยอาหารครับแม้ชื่อจะบอกว่าเล็กแต่มันมีความยาวถึง 6-7 เมตรหรือเทียบเท่ากับความสูงของตึก2ชั้นที่ขดตัวอยู่ในท้องเรานี่แหละครับและที่นี่เองคือจุดที่การย่อยทางเคมีและการดูดซึมสารอาหารกว่า 90% เกิดขึ้นครับทันทีที่ของเหลวจากกระเพาะซึ่งมีความเป็นกรดสูงมากเดินทางมาถึงจุดเริ่มต้นของลำไส้เล็กร่างกายจะรีบส่งสัญญาณเรียกตัวช่วยทันทีครับตับอ่อนจะส่งน้ำย่อยที่มีฤทธิ์เป็นด่างออกมาเพื่อสะเทือนกรดไม่ให้ลำไส้เล็กที่บอบบางต้องบาดเจ็บพร้อมกับส่งเอนไซม์ชุดใหญ่มาช่วยย่อยทั้งแป้งไขมันและโปรตีนในขณะเดียวกันตับก็จะส่งน้ำดีที่เก็บไว้ในถุงน้ำดีออกมาทำหน้าที่เหมือนน้ำยาล้างจานครับคือไปทำให้ไขมันที่เกาะตัวกันเป็นก้อนแตกตัวเป็นหยดเล็กๆเพื่อให้เอนไซม์เข้าไปย่อยได้ง่ายขึ้นความมหัศจรรย์ที่สุดของลำไส้เล็กอยู่ที่ผนังด้านในครับถ้าเราขยายภาพดูจะเห็นว่ามันไม่ได้เรียบเนียนแต่มันเต็มไปด้วยปุ่มเล็กๆคล้ายพรมขนหนาๆที่เรียกว่าวิลไลและบนวิลไลเหล่านั้นยังมีขนขนาดจิ๋วที่เรียกว่าไมโครวิลไลซ้อนอยู่อีกชั้นหนึ่งการออกแบบนี้ช่วยเพิ่มพื้นที่ผิวในการดูดซึมสารอาหารให้มหาศาลมากครับว่ากันว่าถ้าเราคลี่ผนังลำไส้เล็กออกมาแผ่ราบมันจะมีพื้นที่เท่ากับสนามเทนนิส1 สนามเลยทีเดียวสารอาหารที่ถูกย่อยจนเป็นโมเลกุลเล็กที่สุดไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลกลูโคสกรดอะมิโนหรือกรดไขมันจะถูกดูดซึมผ่านผนังขนจิ๋วเหล่านี้เข้าสู่กระแสเลือดและระบบน้ำเหลืองทันทีเพื่อส่งไปเลี้ยงเซลล์ทั่วร่างกายและไปเก็บสำรองไว้ที่ตับกระบวนการนี้กินพลังงานมหาศาลครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมหลังจากทานมื้อหนักๆเราถึงรู้สึกง่วงนอนเพราะร่างกายกำลังดึงเลือดและพลังงานไปทุ่มเทให้กับการทำงานของลำไส้เล็กนั่นเองหลังจากผ่านการเดินทางที่ยาวไกลในลำไส้เล็กสารอาหารที่มีประโยชน์ส่วนใหญ่จะถูกเก็บเกี่ยวไปจนเกือบหมดสิ้นเหลือเพียงกากใยน้ำและส่วนผสมบางอย่างที่ร่างกายย่อยไม่ได้สิ่งที่หลงเหลืออยู่เหล่านี้กำลังจะเคลื่อนตัวเข้าสู่สถานีสุดท้ายของทางเดินอาหารซึ่งเป็นโลกที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเพราะมันเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตขนาดจิ๋วนับล้านตัวที่รอคอยอาหารที่เหลือจากการเดินทางครั้งนี้อยู่ครับคุณเคยลองคิดไหมครับว่ากากอาหารที่ดูเหมือนไม่มีค่าแล้วร่างกายของเรายังมีวิธีรีไซเคิลและจัดการกับมันอย่างไรเพื่อให้มั่นใจว่าเราจะไม่เสียทรัพยากรไปโดยเปล่าประโยชน์และอะไรคือสิ่งที่กำหนดว่าการขับถ่ายของเราในเช้าวันถัดไปจะเป็นสัญญาณของสุขภาพที่ดีหรือเป็นคำเตือนจากร่างกายกันแน่ครับ
ตอนเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเส้นทางความยาวเกือบ 10 เมตรในร่างกายเราแล้วครับกากอาหารที่เหลือจากการดูดซึมในลำไส้เล็กจะถูกส่งผ่านประตูบานเล็กๆเข้าสู่ลำไส้ใหญ่ซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นแค่ถังขยะหรือทางผ่านของเสียแต่ในความเป็นจริงแล้วลำไส้ใหญ่คือโรงงานรีไซเคิลและศูนย์บริหารจัดการทรัพยากรที่ฉลาดล้ำลึกที่สุดแห่งหนึ่งของมนุษย์เราเลยล่ะครับเมื่อกากอาหารที่ยังมีลักษณะเหลวๆเดินทางเข้ามาถึงลำไส้ใหญ่หน้าที่แรกของอวัยวะส่วนนี้คือการทำตัวเป็นโรงงานบำบัดน้ำครับร่างกายเราจะไม่ยอมเสียน้ำและเกลือแร่ไปโดยเปล่าประโยชน์ผนังลำไส้ใหญ่จะค่อยๆดูดซึมน้ำและแร่ธาตุที่ยังเหลืออยู่กลับเข้าสู่กระแสเลือดอย่างใจเย็นกระบวนการนี้เองที่เปลี่ยนกากอาหารจากของเหลวให้ค่อยๆกลายเป็นของแข็งที่มีความหนืดมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับเวลาที่มันค่อยๆเคลื่อนตัวผ่านลำไส้ใหญ่รูปตัวยูคว่ำของเราแต่ความมหัศจรรย์ที่แท้จริงของสถานีนี้ไม่ได้อยู่ที่การดูดน้ำกลับเพียงอย่างเดียวครับแต่มันคือการเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตขนาดจิ๋วนับล้านล้านตัวที่เรารู้จักกันในชื่อจุลินทรีย์ในลำไส้หรือไมโครไบโอมลองจินตนาการว่าในลำไส้ของคุณคือมหานครที่คึกคักไปด้วยประชากรแบคทีเรียที่มีจำนวนมากกว่าเซลล์ทั้งหมดในร่างกายเราซะอีกเจ้าพวกนี้แหละครับที่เป็นพนักงานฝ่ายผลิตมือหนึ่งพวกมันจะคอยย่อยสลายกากใยอาหารที่เอนไซม์ของมนุษย์ย่อยไม่ได้และเปลี่ยนให้เป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อเราอย่างไม่น่าเชื่อเช่นวิตามินเคที่ช่วยในการแข็งตัวของเลือดหรือกรดไขมันสายสั้นที่คอยเป็นพลังงานให้เซลล์ลำไส้และช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงในขณะที่พนักงานจิ๋วเหล่านี้ทำงานไปกากอาหารก็จะถูกเคลื่อนย้ายด้วยจังหวะที่เรียกว่า mass movement ซึ่งเป็นการบีบตัวครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นเพียงไม่กี่ครั้งต่อวันมักจะเกิดขึ้นหลังจากเราทานอาหารมื้อเช้าหรือดื่มน้ำเข้าไปเพื่อดันกากอาหารที่ถูกรีไซเคิลจนเสร็จสมบูรณ์แล้วไปรวมตัวกันที่ส่วนปลายที่เรียกว่าไส้ตรงหรือเร็กตัมครับเมื่อไส้ตรงเริ่มถูกเติมเต็มผนังของมันจะยืดตัวออกและส่งสัญญาณไฟฟ้าความเร็วสูงไปที่สมองทันทีเพื่อรายงานว่าตอนนี้คลังเก็บของเต็มแล้วนะถึงเวลาต้องระบายออกแล้วล่ะร่างกายเรามีระบบความปลอดภัย2ชั้นที่น่าสนใจมากครับคือหูรูดทวารหนักอันในที่เราบังคับไม่ได้ซึ่งจะเปิดออกให้อุจจาระลงมาสัมผัสกับเส้นประสาทรับความรู้สึกเพื่อตรวจสอบว่าสิ่งที่กำลังจะออกมาเป็นของแข็งของเหลวหรือแค่ก๊าซและเรายังมีหูรูดทวารหนักอันนอกที่เราสามารถบังคับได้ด้วยอำนาจจิตใจซึ่งเป็นตัวตัดสินว่าสถานการณ์ตอนนี้เหมาะสมที่จะปลดปล่อยออกมาหรือไม่นั่นเองครับสุขภาพของการขับถ่ายยังบอกอะไรเราได้หลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นสีหรือลักษณะความอ่อนแข็งของมันถ้ากากอาหารอยู่ในลำไส้ใหญ่นานเกินไปน้ำจะถูกดูดกลับไปมากจนทำให้ถ่ายยากหรือถ้าผ่านไปเร็วเกินไปร่างกายยังไม่ทันได้ดูดน้ำกลับเราก็จะเจอกับอาการท้องเสียนั่นเองการขับถ่ายที่ราบรื่นจึงเป็นภาพสะท้อนว่าระบบพนักงานจิ๋วในลำไส้และการทำงานของกล้ามเนื้อทุกส่วนประสานงานกันได้ลงตัวขนาดไหนครับการเดินทางจากคำแรกที่ปากผ่านพายุกรดในกระเพาะการดูดซึมที่สนามเทนนิสลำไส้เล็กจนมาถึงการแปรรูปสุดท้ายในมหานครจุลินทรีย์ลำไส้ใหญ่ทั้งหมดนี้คือการทำงานร่วมกันของอวัยวะที่ซับซ้อนเพื่อให้เราดำรงชีวิตอยู่ได้ในทุกๆวันการใส่ใจเลือกสิ่งที่กินและการหมั่นสังเกตสัญญาณจากการขับถ่ายจึงเป็นการดูแลบ้านหลังใหญ่ที่เรียกว่าร่างกายได้ดีที่สุดวิธีหนึ่งครับถ้าคุณชอบการค่อยๆไขรหัสสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายแบบเข้าใจง่ายและอยากร่วมออกเดินทางไปสำรวจความลับของระบบต่างๆในตัวเราให้ลึกขึ้นไปด้วยกันฝากกด Subscribe และติดตามช่องไขรหัสร่างมนุษย์ไว้ด้วยนะครับหรือถ้าใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารที่อยากแชร์หรือมีหัวข้อไหนที่อยากให้ผมลองไปเจาะลึกมาเล่าให้ฟังแบบเห็นภาพแบบนี้ลองคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยครับผมรออ่านความเห็นของทุกคนอยู่นะครับแล้วคุณล่ะครับเคยลองสังเกตไหมว่ามื้ออาหารล่าสุดที่คุณทานเข้าไปตอนนี้เขาน่าจะกำลังเดินทางไปถึงสถานีไหนในร่างกายของคุณแล้วครับ